อัปเดตล่าสุดสภาพอากาศเริ่มมีการแปรปรวนวันนี้จะมีฝนตกหนักอีก1วัน25กันยายน2567หลังจากนี้ในวันที่26กันยายน2567เป็นต้นไปปริมาณฝนในประเทศไทยจะลดลงและบริเวณตอนบนของประเทศไทยจะมีมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมการก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางเคลื่อนตัวมาที่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนเมื่อเจอมวลอากาศเย็นจะเหลือเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำและสลายตัวค่ะ